กับ X360 นะครับของลูกค้ามาหาที่บ้านนะครับมาให้ปรับแต่งนะครับไปตกมานะครับก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะครับกับรีโมทไฟสกายนะครับบางคนก็เรียกว่าควายตะกายนะฮะแต่จริงๆแล้วมันยี่ห้อไฟตะกายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกับเอกสายหมุนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ได้กลับสติ๊กคืนว่ะชิปหายแล้วเดี๋ยวเกือบลืมเดี๋ยวหมุนปิดคลิปเดี๋ยวกลับสติ๊กก่อนไปที่กูโอเคค้างไว้เดี๋ยวไปที่รูปรีโมทแล้วสติ๊กโหมดเปลี่ยนเป็น2โอเคโอเคเสียบแบตอีกทีนึงจากวันนั้นนะครับที่มาจัดฮอลำนี้ไปนะครับวันนั้นยังบินไม่ขึ้นแต่วันนี้ขึ้นแน่นะครับผ่านไปกี่อาทิตย์ละ2 อาทิตย์นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่กับ X360 นะครับไม่ได้บิน 3D นะครับบินธรรมดาโอ้ขึ้นมาก็ไปนู่นเลยนะครับแน่นอนจริงๆเลยได้อยู่ใช่ไหมบินเสี่ยวมากเลยว่ะกับ X360 นะครับโอ้ตั้งโน้ตอินด้วยอ่ะสูงเลยอันนี้ก็จะเป็นนักบินนะครับนักบินเมื่อยคอนะฮะ โอ้โหวันนั้นฮอปไม่ขึ้นนะครับวันนี้ฮอปขึ้นแล้วไปไกลเลยนะฮะเป็นไงบ้างอาการไปลงไกลๆหน่อยไปลงขวามือไกลๆหน่อยตรงนู้นเลยลานนู้นเลยใกล้มันอันตรายเป็นไงอาการโอเคไหมโอเคเนาะตัดโฮนลงเลยโอ้โหตัดโฮนดิ ลงงี้เลยเหรอไม่แปลกใจทำไมขาตะกี้หักนะครับกับ X360 นะครับกล่องเคบาร์เหลืองยกพีชเป็น JR DS21 นะครับกันหาง KT 565แบตนะครับถอยมาใหม่ 1,350 มิลลิแอมบินได้แล้วนะครับไปตกมาขาตะกี้ไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ X สายหมุนขอบคุณครับ